รายการและประชาวาไรตี้เฮฮาปาร์ตี้ปาติโกดิฉันเฟิร์สค่ะดิฉันเฟียค่ะคุณรู้ไหมคะวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่นะจุดนี้และเวลานี้ไม่ทราบค่ะถ้าอยากทราบนะคะเดินตามดิฉันมาเลยค่ะตามมาค่ะตามมาแล้วมาโผล่ที่ไหนกันเนี่ยโผล่ในที่มีแต่น้ำแล้วก็มีแต่น้ำแล้วนี่มีแต่แก้วว่าแต่เรามาทำอะไรกันที่นี่ก็วันนี้เธอนัดคนสำคัญเอาไว้อ๋อจำได้แล้วคนเล่นแก้วคนเล่นแก้วเขามาเล่นอะไรกับแก้วเราอยากรู้กันใช่ไหมตามไปดูกันเลยโน่เดินตามมาเลยอยู่นี่เองคนที่เราตามหามาตั้งนานก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีค่ะคุณอะไรคะชื่อนิสาชลีแสงค่ะชื่อเล่นชื่อแทนคุณแทนนะคะวันนี้เรามีคำถาม1 คำถามที่จะมาถามคุณแทนนะคะว่าเสียงเกิดจากแก้ววายได้ยังไงคะเสียงที่เกิดขึ้นนะคะคือมันเป็นเรโซแนนซ์ซึ่งเกิดจากการที่ปากของแก้วนั้นสัมผัสกับผิวน้ำโดยการสั่นสะเทือนซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำมีปริมาณมากก็จะทำให้เสียงที่ได้ออกมานั้นมีความทุ้มต่ำแต่ถ้าน้ำมีปริมาณน้อยเสียงที่ได้ออกมาจะมีความแหลมเสียงเรโซแนนซ์นั้นเกิดจากการที่เราเอานิ้วสัมผัสกับปากของแก้วแล้ววนไปเรื่อยๆมันจะเกิดการสั่นสะเทือนที่นิ้วมือของเราทำให้คลื่นนั้นส่งไปยังผิวน้ำและทำให้เกิดเสียงขึ้นเสียงที่เราได้ยินนั้นก็คือเสียงเรโซแนนซ์นั่นเองสวัสดีค่ะหลังจากช่วงแรกที่เราได้รับความรู้จากคุณแทนว่าเสียงเกิดจากแก้ววายได้อย่างไรวันนี้ทางเราจะมาสรุปให้อีกครั้งนะคะค่ะเสียงเกิดจากแก้ววายได้โดยการที่นิ้วเราสัมผัสกับขอบแก้วแล้วเกิดการสั่นสะเทือนทำให้เราได้ยินเป็นเสียงดนตรีค่ะถ้าเกิดน้ำมีปริมาณน้อยเสียงจะสูงแต่ถ้าเกิดน้ำมีปริมาณมากเสียงจะทุ้มค่ะซึ่งปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอะไรคะปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์เรโซแนนซ์ค่ะสีตีและเป่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นจะทำให้โมเลกุลของอากาศสั่นตามไปด้วยเสียงต้องการตัวกลางในการเคลื่อนที่เสมออาจเป็นอากาศน้ำเหล็กหรือวัตถุต่างๆก็ได้นะครับเสียงจะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดในของแข็งรองลงมาก็คือน้ำส่วนช้าที่สุดก็คืออากาศและไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในสุญญากาศครับค่ะก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะขอบคุณค่ะและขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆรูปเฮาส์คอนโดมิเนียมและขอบคุณชุดยูนิฟอร์มสวยๆจากโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณค่ะ On the first page of a story, the future seemed so bright. Then this thing turned out so evil. I don't know why I'm still surprised. Even angels